ถามนั่งไหนก็ได้รถไฟน้องหล่มต่อไปน้องหล่มเขาไม่ได้เปิดร้านเหรอเปิดร้านอยู่นะปล่อยไปเช็คคนโอ้เพื่อนเราด้วยเนี่ยเฮ้ยมันเปิดแต่ด้านโน้นเหรอไปขึ้นฝั่งโน้นนะท่านลงจากบนรถโปรดตรวจนับสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงจากบนรถให้จบด้วยถูกต้องด้วยค่ะเพราะว่าก่อนที่ท่านวางวางที่ถูกลงบนรถดิจิทัลภาวนาที่407เพื่อขึ้นไปหาที่นั่งดูไปนั่งนี่ก็ได้ต่อไปค่ะแล้วจะเอาเก็บไปเด้อ
ายบายลำปาง รถไฟรถ โอ้เทียบเลย มาถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ